สวัสดีค่ะ ฉันคือครูซินหยาจาก140นะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าตอนหางานหรือเซ็นสัญญาไม่เข้าใจเนื้อหาในเอกสารเลย หรือบางทีพอมาถึงที่ทำงานจริงๆแล้วกลับพบว่าเงินเดือนชั่วโมงทำงาน หรือสภาพความเป็นอยู่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ เพื่อให้คุณสามารถไปทำงานต่างประเทศได้อย่างสบายใจและปลอดภัยมากขึ้น เราจึงได้จัดทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นมา เพื่อพาคุณเรียนรู้ทีละขั้นตอนเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์การทำงานในต่างประเทศ การรู้จักสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ รวมถึงเงื่อนไขพื้นฐานที่ควรรู้เมื่อทำงานในต่างประเทศ ในวิดีโอตอนแรกของซีรีส์นี้เราจะมารู้จัก 3 เรื่องสำคัญไปพร้อมกันคือ 1. ก่อนไปทำงานต่างประเทศจะตรวจสอบและเข้าใจเงื่อนไขการจ้างงาน และข้อมูลรับสมัครอย่างไร 2. ทำความเข้าใจโครงสร้างของค่าธรรมเนียมการจัดหางาน ว่าส่วนไหนควรเป็นนายจ้างจ่ายและส่วนไหนเราต้องรับผิดชอบเอง 3. เมื่อได้รับเงินเดือนควรระวังและตรวจสอบเรื่องใดบ้าง เรามาเริ่มกันที่เรื่องของลิลลี่กันก่อนนะคะลิลลี่ได้ยินเพื่อนแนะนำงานในไต้หวันนายหน้าบอกว่ามีงานเยอะเงินเดือนสูงแถมเพื่อนหลายคนของเธอก็ไปทำงานต่างประเทศกันแล้วลิลลี่จึงไม่คิดมากและตัดสินใจเซ็นสัญญาทันทีแต่พอมาถึงไต้หวันกลับพบว่างานที่ทำและเงินเดือนดูไม่ตรงกับที่บอกไว้เลยจึงทำให้เธอรู้สึกแปลกใจและสงสัยมาตลอดคุณคิดว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ล่ะคะถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าลิลลี่อาจไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับงานให้ครบถ้วนก่อนเดินทางเลยทำให้สิ่งที่คิดไว้กับความเป็นจริงไม่ตรงกันแล้วเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกับลิลลี่ได้อย่างไรบ้างนะข้อแรกศึกษาข้อมูลของประเทศที่จะไปทำงานให้ดีก่อนไปทำงานต่างประเทศเราไม่ควรรู้แค่เพียงว่าจะไปทำงานที่ไหนแต่ควรใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศนั้นๆให้มากขึ้นด้วยเช่นสิทธิประโยชน์ของแรงงานต่างชาติประเภทของวีซ่าภาษีที่ต้องจ่ายวัฒนธรรมและข้อมูลการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆข้อ 2. ทำความเข้าใจระบบการรับสมัครของประเทศต้นทางและประเทศปลายทางแต่ละประเทศจะมีระบบและขั้นตอนการสมัครงานไม่เหมือนกันโดยทั่วไปมี 3 ช่องทางหลักคือผ่านบริษัทจัดหางานบริษัทจะช่วยจัดหางานและดำเนินเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งในประเทศต้นทางและประเทศปลายทางควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายและได้รับอนุญาตจากรัฐบาลในไต้หวันช่องทางนี้ถือว่าเป็นวิธีที่ใช้กันมากที่สุดระบบ G2G เป็นการรับสมัครผ่านความร่วมมือระหว่างรัฐบาล2ประเทศผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์รัฐบาลจะช่วยจับคู่งานที่เหมาะสมให้เช่นระบบ EPS ของประเทศเกาหลีการจ้างงานโดยตรงจากนายจ้างบริษัทบางแห่งจะรับสมัครแรงงานโดยตรงจากต่างประเทศซึ่งมักต้องการผู้สมัครที่มีทักษะเฉพาะหรือสามารถสื่อสารภาษาได้ดีเช่นระบบ SSW ของประเทศญี่ปุ่นเป็นต้นเมื่อคุณตัดสินใจจะไปทำงานต่างประเทศแล้วควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับช่องทางการสมัครที่ถูกกฎหมายคุณสมบัติของผู้สมัครและเอกสารที่ต้องเตรียมให้ครบถ้วนก่อนเสมอนะคะข้อ 3. จำเป็นต้องอ่านและทำความเข้าใจสัญญาให้ครบถ้วนควรขอสัญญาแบบ2ภาษารวมถึงภาษาไทยหรือให้คนที่ไว้ใจได้ช่วยแปลให้เพื่อให้คุณเข้าใจเนื้อหาเงื่อนไขและสวัสดิการต่างๆอย่างชัดเจนจำไว้นะคะว่าคุณมีสิทธิ์ในการตรวจสอบสัญญาก่อนลงนามคุณสามารถนำสัญญากลับไปอ่านให้ละเอียดก่อนตัดสินใจในการเซ็นไม่ต้องรีบในการเซ็นทันทีและก่อนจะเซ็นสัญญาคุณตรวจสอบประวัติของบริษัทว่าถูกต้องตามกฎหมายและมีการคุ้มครองแรงงานอย่างเป็นทางการเพื่อให้ทั้งคุณและครอบครัวมั่นใจได้ว่างานนี้ปลอดภัยและเชื่อถือได้ค่ะต่อไปเรามาดูอีก1ตัวอย่างกันค่ะสุชาติต้องการไปทำงานต่างประเทศเขาถึงต้องจ่ายค่าดำเนินการต่างๆมากมายเช่นค่าบริษัทจัดหางานค่าตรวจสุขภาพค่าวีซ่าค่าอบรมภาษาก่อนเดินทางยังไม่ทันได้ทำงานก็ต้องเสียเงินไปจำนวนมากแล้วคุณทราบไหมคะว่าการไปทำงานต่างประเทศมักมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเมื่อก่อนเวลาจะไปทำงานต่างประเทศแรงงานมักต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากตั้งแต่ขั้นตอนการหางานแต่ปัจจุบันหลายประเทศและหลายบริษัทเริ่มปรับตามแนวทางสิทธิมนุษยชนสากลโดยยึดตามหลักขององค์การแรงงานระหว่างประเทศที่เรียกว่าหลักการให้นายจ้างเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายแนวคิดสำคัญของหลักการนี้คือแรงงานไม่ควรต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพื่อให้ได้งานทำและแน่นอนหลักการนี้ครอบคลุมถึงแรงงานข้ามชาติด้วยเช่นกันเรามาทำความรู้จักเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะว่าหลักการนี้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายประเภทใดบ้าง
ประเภทที่ 1 ค่าดำเนินการรับสมัครงาน หมายถึงค่าใช้จ่ายที่แรงงานต้องจ่ายให้กับบริษัทจัดหางานนายหน้าผู้แทนของพวกเขาเพื่อให้ได้โอกาสในการทำงานซึ่งอาจจะรวมถึงค่าใช้จ่ายเหล่านี้เช่นค่าประกาศหรือโฆษณาข้อมูลงานค่าบริการในการแนะนำหรือจัดหางานให้ตรงกับความต้องการของบริษัทรวมไปถึงค่าใช้จ่ายด้านเอกสารและขั้นตอนในการจัดสัมภาษณ์งานประเภทที่ 2 ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการได้งานเช่นเดียวกับกรณีของสุชาติที่ต้องจ่ายค่าตรวจสุขภาพค่าวีซ่าค่าอบรมภาษารวมถึงค่าเดินทางไปกับเพื่อสัมภาษณ์งานหรือค่าเดินทางจากประเทศต้นทางไปยังประเทศที่ทำงานตลอดจนค่าเอกสารและค่าดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นๆสรุปคือภายใต้หลักการที่ให้นายจ้างเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทั้ง2ประเภทที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพื่อให้ได้งานทำดังนั้นนายจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบไม่ใช่แรงงานต้องจ่ายเองอย่างไรก็ตามกฎระเบียบในแต่ละประเทศอาจจะแตกต่างกันไปเช่นในไต้หวันรัฐบาลยังไม่ได้กำหนดให้ทุกบริษัทต้องปฏิบัติตามหลักการนี้แต่ก็มีหลายบริษัทที่เริ่มนำแนวทางนี้มาใช้ด้วยความสมัครใจแล้วดังนั้นแนะนำให้คุณตรวจสอบเนื้อหาในสัญญาและเงื่อนไขค่าใช้จ่ายจริงให้แน่นอนให้แน่ชัดก่อนเซ็นสัญญาทุกครั้งค่ะนอกจากนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการรับสมัครงานทั้งหมดต้องระบุไว้อย่างชัดเจนในสัญญาเท่านั้นถ้ามีค่าใช้จ่ายใดๆที่อยู่นอกเหนือจากในสัญญาไม่ได้แจ้งให้คุณทราบล่วงหน้าหรือไม่ได้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไม่ควรถูกเรียกเก็บจากคุณเด็ดขาดค่ะในหลายประเทศมีกฎหมายกำหนดเพดานของค่าบริการที่สามารถเรียกเก็บได้อย่างชัดเจนเช่นบริษัทจัดหางานห้ามเรียกเก็บเกินกว่าสัดส่วนหนึ่งของค่าจ้างรายเดือนของแรงงานเป็นต้นดังนั้นก่อนจะไปทำงานต่างประเทศอยากชวนให้คุณศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการสมัครงานและระบบการทำงานในต่างประเทศให้เข้าใจล่วงหน้ารวมถึงค้นหากฎหมายและขั้นตอนที่เกี่ยวข้องทั้งของประเทศไทยและประเทศที่คุณจะไปทำงานคุณสามารถใช้คีย์เวิร์ดเหล่านี้ในการค้นหาข้อมูลเช่นแรงงานต่างประเทศแรงงานข้ามชาติค่านายหน้าค่ารับจัดหางานหลักการนายจ้างเป็นผู้จ่ายกฎหมายการจ้างงานต่างประเทศเป็นต้นแนะนำเคล็ดลับในการค้นหาข้อมูล2ข้อดังนี้ค่ะ 1. เพิ่มชื่อประเทศที่ทำงานเช่นไต้หวันแรงงานต่างชาติค่านายหน้าหรือญี่ปุ่นกฎหมายแรงงานต่างประเทศวิธีนี้จะช่วยให้ผลการค้นหามีความแม่นยำมากขึ้น 2. ใช้คีย์เวิร์ดเช่นอย่างไรกฎระเบียบหรือเว็บไซต์ทางการเพื่อค้นหาเอกสารทางการสุดท้ายเรามาดูเรื่องราวของมารีและกิตติกันค่ะสวัสดีมารีเดือนนี้เธอได้เงินเดือนแล้วหรือยังได้แล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ตรงกับจำนวนเงินในสัญญาเลยนะจริงเหรอแล้วต่างกันเท่าไหร่น่าจะขาดไปเกือบ 5,000 ดอลลาร์ไต้หวันมั้งบนสลิปเงินเดือนเขียนไว้ว่าค่าบริหารจัดการกับค่าอบรมแต่ฉันไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเลยใช้แอปแปลภาษาอ่านดูแล้วได้ถามหัวหน้างานหรือยังเขาบอกว่าเป็นรายการที่แรงงานต้องจ่ายเองแต่ก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมอะไรสลิปเงินเดือนเป็นภาษาจีนอ่านไม่ค่อยเข้าใจเลยค่ะเรื่องของมารีทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งสำคัญมากอย่างหนึ่งค่ะคือควรตรวจสอบสลิปเงินเดือนทุกครั้งควรขอสลิปเงินเดือนแบบ2ภาษาเพื่อให้เข้าใจว่าแต่ละรายการของรายรับและรายการที่ถูกหักหมายถึงอะไรและอย่าลืมตรวจสอบกับเงื่อนไขในสัญญาด้วยว่าตรงกันหรือไม่หากมีส่วนใดที่ไม่เข้าใจสามารถขอให้บริษัทเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ไว้ใจช่วยอธิบายให้ได้ค่ะบางครั้งแม้ว่าเราจะพยายามเรียนรู้และเข้าใจสิทธิของตนเองแล้วก็ยังอาจมีบางเรื่องในที่ทำงานที่รู้สึกแปลกๆหรือไม่เป็นธรรมแล้วในสถานการณ์แบบนี้ควรทำอย่างไรดีคะอันดับแรกต้องเก็บรักษาหลักฐานและเอกสารสำคัญทั้งหมดไว้ให้ดีไม่ว่าจะเป็นเอกสารก่อนเดินทางและหลังเดินทางเช่นสัญญาจ้างงานสลิปเงินเดือนบันทึกการสนทนารูปถ่ายเอกสารเหล่านี้สำคัญมากในกรณีที่ต้องตรวจสอบหรือใช้พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายหลังหากมีข้อสงสัยหรือรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมคุณสามารถเริ่มจากการสอบถามกับฝ่ายบุคคลของบริษัทหรือสอบถามบริษัทจัดหางานที่คุณใช้บริการพวกเขามีหน้าที่ช่วยอธิบายสิทธิแรงงานและแนวทางแก้ไขปัญหาให้คุณได้บางบริษัทอาจมีช่องทางร้องเรียนของพนักงาน
หรือมีสหภาพแรงงานที่สามารถช่วยประสานงานระหว่างคุณกับบริษัทได้ แต่หากบริษัทไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอก เช่น กรมแรงงานท้องถิ่น หรือองค์กรภาคประชาชน ที่ให้ความช่วยเหลือแรงงานต่างชาติในพื้นที่นั้นๆได้เช่นกันค่ะ การสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีขึ้นและยั่งยืนต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งนายจ้างและแรงงานค่ะ ในวันนี้เราได้เรียนรู้ไปพร้อมกันว่าก่อนจะไปทำงานต่างประเทศควรศึกษาข้อมูลอะไรบ้าง หลักการนายจ้างเป็นผู้จ่ายค่าใช้จ่ายในการจ้างงาน และจุดสำคัญในการตรวจสอบสัญญาและสลิปเงินเดือน สิ่งเหล่านี้คือก้าวแรกที่สำคัญมากในการรู้เท่าทันสิทธิของตัวเองและก้าวไปสู่อนาคตที่ดีกว่า อย่าลืมนะคะข้อมูลทั้งหมดที่พูดถึงสามารถค้นหาได้จากเว็บไซต์ทางการรัฐบาลหรือช่องทางออนไลน์ที่น่าเชื่อถืออย่าเชื่อแค่ข้อมูลจากเพื่อนญาติหรือคนแนะนำเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นยิ่งคุณรู้สิทธิของตัวเองมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมั่นใจและตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นค่ะตอนนี้ลองทำภารกิจเล็กๆอันนี้ดูนะคะเลือกมา 1-2 เรื่องเกี่ยวกับสิทธิแรงงานหรือข้อมูลที่คุณอยากรู้มากขึ้นแล้วลองเสิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือพูดคุยกับเพื่อนและครอบครัวดูสิว่าพวกเขาเข้าใจเรื่องนั้นเหมือนกับคุณหรือไม่ในตอนหน้าเราจะมาสอนวิธีสังเกตสัญญาณในที่ทำงานที่อาจจะกระทบต่อสุขภาพหรือเสรีภาพของคุณเพื่อให้คุณเข้าใจสถานการณ์และปกป้องตัวเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ